หลับพริกเนี่ยก็เคยได้รับใบประกาศที่1ยังมีเลยครับนี่นะมาขอบอกเป็นอาหารพื้นบ้านที่เมืองไทยวะอาหารการกินสะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาของคนแต่ละกลุ่มสอดคล้องกับภูมินิเวศและการตั้งถิ่นฐานของคนกลุ่มนั้นๆคนบีซูอยู่กินแบบพึ่งพาธรรมชาติอาหารพืชผักส่วนใหญ่มักหาได้จากรอบตัวทั้งจากป่าทุ่งนาและริมรั้วของแต่ละครัวเรือนน่าเชื่อกันกันไหมเนาะถ้าย้อนหลังไป10 กว่าปีก่อนเนี่ยที่ว่าหมู่บ้านดอยนี่มันมีคนป่วยเป็นโรคความดันนะครับมันมีอะไรเมื่อวานมันต้องถามได้ยินกับที่อื่นนั่นนะครับเครื่องจ่ายล่างไงทางซ้ายอ่ะเมื่อประมาณ25 ปีที่แล้วผมกับภรรยามาทำวิจัยในบริเวณเชียงรายเกี่ยวกับภาษากำเมืองแล้วก็ด้วยบังเอิญเราพบกับคนหนึ่งที่เป็นชาวบีซูเราไม่เคยได้ยินคำว่าบีซูมาก่อนแล้วก็หาในหนังสือของนักภาษาศาสตร์ไม่เจอด้วยเลยเกิดคำถามว่าชาวบีซูนี่คือใครแน่แล้วก็ในเวลาที่เราเริ่มเป็นเพื่อนกับคนบีซูคนนั้นเขาบอกว่าเสียใจมากที่ภาษาบีซูยังไม่มีตัวหนังสือเลยเขาคุยกับคนเฒ่าในหมู่บ้านแล้วก็คนเฒ่าก็เชิญเรามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านบีซูเพื่อศึกษาภาษาบีซูแล้วก็ทำโครงการอนุรักษ์ภาษาวัฒนธรรมของเขาสบายดีครับวันนี้ไปเรียกยังห้องฝนตกเลยครับผ่อนนะเจ๊นะคิดว่าเหมือนกันเนาะตอนแรกก็คนไทยส่วนใหญ่จะไม่เคยรู้จักคำว่าบีซูเขาจะเรียกเขาว่าเป็นชนเผ่าละวะซึ่งการเรียกเขาแบบนี้มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าละวะความจริงมีทั้งหมด7ชนเผ่าที่คนไทยจะเรียกละวะแบบเรียกง่ายๆเหมือนเรียกฝรั่งเป็นฝรั่งไม่ว่าเป็นฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษแต่ความจริงแต่ละชนเผ่าจะมีชื่อของตัวเองซึ่งบีซูเป็นชื่อของกลุ่มนี้เองโรงเรียนเลิก3 โมงเข้าบ้านเนี่ยนั่นนะห้องหนังสือคนบีซูเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดเล็กในประเทศไทยอาศัยอยู่เฉพาะในจังหวัดเชียงรายและมีเพียง700 กว่าคนเท่านั้นตามประวัติแล้วคนบีซูอพยพมาจากจีนตอนใต้หลังจากต่อสู้และแพ้สงครามทหารของจักรพรรดิจีนเมื่อ200 กว่าปีก่อนกระจัดกระจายมาอยู่ที่ลาวพม่าและประเทศไทยขอบคุณสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกการที่เคารพทุกท่านทุกหลังคาเรือนนะฮะอาจารย์นี่ก็จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์นะฮะ85 เดือนละถูกต้องเดือนละนี่มั่ง26ฮะ31 บาทสมัยก่อนนี่คนบีซูนี่มันไม่ได้เห็นหนังสือนะครับเนาะอย่างรุ่นปู่ย่าตายายนะครับเนาะแล้วบีซูเนี่ยมันเป็นคนส่วนน้อยของคนเมืองเนาะแล้วคนเมืองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการไปมาหาสู่มันมีน้อยความสัมพันธ์มันมีน้อยที่นี่เนี่ยความเหลื่อมล้ำเมื่อก่อนนี่มีอยู่จะดูถูกดูหมิ่นนี่มีอยู่เมื่อก่อนนี่นะที่แบบว่าไม่ค่อยจะยอมรับอะไรอย่างนี้นะชนเผ่าบีซูพูดภาษาตระกูลจีนทิเบตซึ่งแตกต่างจากคนล้านนาส่วนใหญ่ซึ่งพูดคำเมืองหรือภาษาไทยเหนือความแตกต่างด้านภาษาวัฒนธรรมและความเชื่อทำให้คนบีซูรุ่นก่อนๆปกปิดไม่กล้าเปิดเผยตัวตนกับคนอื่นและมักปฏิสัมพันธ์เฉพาะในกลุ่มของตัวเองต่อมาเมื่อคนรุ่นหลังได้เรียนหนังสือติดต่อกับคนข้างนอกมากขึ้นจำเป็นต้องใช้ภาษาไทยเหนือ
และภาษาไทยกลางในการพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นทำให้เด็กรุ่นใหม่พูดภาษาแม่หรือภาษาบีซูน้อยลงยิ่งทุกวันนี้มีสื่อออนไลน์หรือสื่อสังคมสมัยใหม่ยิ่งทำให้น่ากังวลจนทำให้ผู้ใหญ่ในชุมชนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันเพื่อทำวิจัยอนุรักษ์และฟื้นฟูภาษาวัฒนธรรมบีซูด้านต่างๆเอาไว้ งูนับจะถือนี่เดลาเดนบานโมว่านิทานเรื่องโมว่าสิการะบางเรื่องเนี่ยพอนั่งขึ้นหุยแล้วแม่จางก็อุ้ยหายแล้วหมดเลย ความตระหนักเรื่องความสำคัญของภาษาทำให้เกิดกลุ่มนักวิจัยชุมชนทำวิจัยอย่างต่อเนื่องมีศูนย์ศึกษาและฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมในภาวะวิกฤตของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นพี่เลี้ยงนักวิจัยมีสกว.หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยให้ทุนสนับสนุนรวบรวมองค์ความรู้อันมีค่าและกระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟูอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมและได้มีความร่วมมือกับราชบัณฑิตยสภาเพื่อพัฒนาระบบตัวเขียนภาษาบีซูอักษรไทยมีมาเป็นพันๆหลายพันปีเรามาถึงจุดเนี้ยเสียดายคำที่เราหายไปหรือว่าวัฒนธรรมอะไรก็หายไปภาษาหายก็วัฒนธรรมประเพณีก็หายละเป้าหมายก็คือทำยังไงให้โครงการที่ทำนี่ให้อยู่กับชุมชนไงครับให้คนชุมชนเนี่ยได้ของดีเหล่านี้รักษาไว้ต่อไปก็เลยเกิดโครงการสอนภาษาบีซูให้เด็กเล็กในภาวะวิกฤตภาษาวิกฤตนะครับนั่นคือโครงการแรกโครงการที่2ก็คือโครงการแรกมาบวกกับโครงการที่2ก็คือเอานิทานเรื่องเล่าเนี่ยมารวมกันโครงการที่3นี่คือแหล่งเรียนรู้ของเก่าชาวบีซูคราวนี้มียาสมุนไพรมาผสมเริ่มนะครับผสมละอันนี้เป็นโครงการที่3บีซูร่วมกับวัฒนธรรมความเชื่อที่ว่าชาวบีซูยังให้การเคารพนับถืออยู่อยากให้เด็กเนี่ยคุยภาษาบีซูให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็สืบวัฒนธรรมของอะไรที่เป็นของบีซูให้คงอยู่กับเด็กไปตลอดไม่อยากให้เด็กทิ้งประเพณีทางนี้อย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็บอกลูกว่าต้องเรียนรู้เป็นภาษาแม่เนาะต้องศึกษาอย่างตอนนี้พี่ก็เป็นย่าแล้วเนาะอย่างเวลาดูหลานนะเลี้ยงหลานก็ส่วนใหญ่ก็จะร้องเพลงบีซูให้ฟังพี่ยาคานาลักยาคาเล็ดโซเปซึ่งยาคานามงหลานอายุ2 ขวบกว่าก็ร้องเพลงบีซูได้นะไม่ลืมถิ่นเกิดตัวเองและไม่ลืมภาษาตัวเองและไม่ลืมคำว่าตัวเองเป็นชาติพันธุ์อันนี้ก็ยังมีเป้าหมายที่ความหวังอยู่ผลจากการร่วมทำวิจัยของกลุ่มชาวบ้านความรู้ด้านพืชสมุนไพรหลากหลายชนิดถูกบันทึกไว้ด้วยภาษาของตนเองตัวยาสมุนไพรที่ชาวบ้านรู้จักและใช้ดูแลสุขภาพบางส่วนก็นำมารวบรวมไว้ที่สวนแห่งนี้อันนี้คือเป็นสวนสมุนไพรของชาวบีซูนะครับทุกหลังคาเรือนนี้เป็นเจ้าของเลยครับนี่เพราะว่าชาวบ้านช่วยกันปลูกนะครับเนาะร่วมกับเด็กเยาวชนอันนี้ก็คือกระชายนะครับเนาะอันนี้ก็มีขมิ้นชันครับแล้วก็มีภาษาไทยนี่เรียกว่าปูเลยนี่พลายนะครับอันนี้ก็คือใช้หัวนะครับขุดเอาหัวมาล้างให้สะอาดอันนี้ก็มาซอยครับตากแดดให้แห้งเอามาต้มดื่มนี่คือแก้ท้องผูกได้ครับคือในอดีตนี่คนบีซูนี่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนี่ไม่เข้าโรงพยาบาลหรอกครับต้องพึ่งพาปราชญ์ชาวบ้านหรือผู้รู้ถ้าภาษาบีซูเป็นห้องว่าหมอยาเนาะครับเนาะหมอยานี่คือจะรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไม่ต้องไปหาที่อื่นนะครับอันนี้ก็จะมีแทบทุกบ้านครับนี่กังปูนี่เอาไปต้ม
คนบีซู กินอาหารเป็นยา จึงนิยมปลูกผักและสมุนไพรไว้เป็นรั้ว อันนี้ไปแกงใส่จิ้นส้มนะครับเนาะผักปังเนี่ยนะ เดินไปบ้านไหน ก็มีสมุนไพรให้เก็บกินเป็นอาหาร สะท้อนภูมิปัญญาการพึ่งตนเองที่ส่งทอดต่อมาหลายรุ่น ฤดูหนาวครับโอ้ฤดูหนาวนี่บ้านดอยนี่อาหารหลักเลยสุดยอดแล้วครับเอามาแกงแคเอามานึ่งจิ้มน้ำพริกสุดยอดครับ คนบีซูอยู่ง่ายกินง่าย เมนูหนึ่งที่มักทำกินกันทุกครัวเรือนก็คือ ลาบพริก ซุมปอยอังยอละปีชัดทอกันจาสีขา อาหารซึ่งสะท้อนวิถีการกินอยู่เรียบง่าย แต่เปี่ยมล้นด้วยคุณค่าของสมุนไพร แนงหอมมันที่ตึกกอมเมืองอาขยาตั้งหลังแห่อาจาเย่าเมียท่าที่แห่งเนวายอนี่กำกังกากับเชื่ออยากกระตองสองแม่ซุมปอยอังยอละปีชัดทอกันจาสีขา มันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ในตัวของมันเองครับซึ่งมีกลิ่นหอมของพืชผักสมุนไพรที่เรากินไปครับมันจะมีหลากหลายด้วยครับแล้วก็ได้รับแคลเซียมจากปลาด้วย อยากบอกว่าลาบพริกมีดีมากมายนะครับถึงแม้จะเป็นแค่ลาบพริกธรรมดาแต่ว่ารสชาติอร่อยเยี่ยมเลยครับ ปองพีกะตาแมงชื่อตาแค่ซ้ำหอมปอมจำแม่เยแนงหอมมันที่ตึกกอมเมืองกาขยาตั้งหลังแห่อาจาเจ้าเมียชาที่แห่งเนวายอนี่กำกังคาจับ ลาบพริกเนี่ยคือว่ายิ่งกินมาตอนเนี่ยมันเป็นบรรยากาศดีๆครับส่วนบางจะนิยมกินช่วงกลางวันนะครับ อย่างคุณเมื่อก่อนนี่ถ้าเกี่ยวข้าวต้มนะครับเนาะเขาให้เขาจะเกี่ยวข้าวเนี่ยลาบพริกเนี่ยครับมาสู่กัน มีผักอย่างก็มาต้มมาลวกกับกันนะครับเนาะเพราะมันกินมากันเมื่อเนี่ยครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับเนาะมันหันมาตั้งแต่ตอนนั้นหันคนเฒ่าคนแก่เป็นกินก็เลยกินก็เลยสืบต่อกันมาจนถึงมาเดียวนี่ครับ เมื่อก่อนเขาจะอายเกี่ยวกับเรื่องอาหารมีครั้งหนึ่งมีนายอำเภอมาเยี่ยมแล้วก็เราให้เขาชิมน้ำพริกของบีซูที่แรกบีซูกลัวว่านายอำเภอจะว่าเป็นอาหารที่สกปรกไม่ดีอะไรแบบนั้นแต่นายอำเภอบอกว่าอร่อยมากน่าจะให้คนอื่นทราบเลยหลังจากนั้นเขาเอาลาบพริกไปที่งานวัฒนธรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแล้วก็เห็นหลายของชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยมากเลยจากนั้นเขาเอาไปขายที่กรุงเทพด้วยที่กระทรวงวัฒนธรรมเคยจัดงานวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่กรุงเทพแล้วก็ขายหมดเลยเขาเห็นว่าจริงแล้วเรามีสิ่งที่ดีที่บรรพบุรุษของเขาสืบทอดถึงเราในทุกวันนี้แล้วก็เราน่าจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็ไม่ต้องอายแล้ว การส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมและภาษาให้กับลูกหลานบีซู เป็นเป้าหมายสำคัญที่ทางกลุ่มผู้นำและนักวิจัยชุมชนตั้งใจจะให้เกิดขึ้น คือเราคิดว่าถ้าเรามีสถานที่หรือมีโรงเรียนเป็นโรงเรียนเล็กๆเหมือนโรงเรียนธรรมชาติเงี้ยเนาะคือเราก็ไม่ต้องไปอะไรนักหนาก็แค่นี้แหละก็แค่ใช้วัตถุธรรมชาติเนาะคือเราพร้อมกับเรื่องความตั้งใจเนาะที่เราพยายามขับเคลื่อนเยาวชนเนี่ยให้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตหรือการถ่ายทอดวิถีชีวิตอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งที่ทางคณะกรรมการเนาะหรือผู้นำทั้งหลายก็ต้องมีความตั้งใจว่าเราจะนำพาเยาวชนเนี่ยเราสร้างคำว่าชาติพันธุ์บีซูเนี่ยให้มีจุดแข็งขึ้นด้วยการเรามีวิถีถ่ายทอดกับเยาวชนถึงแม้ไม่เต็มร้อยอย่างน้อยเยาวชนก็ยังมีได้รับสิ่งปลูกฝังไว้แล้วหอมอ่ะ
การวิจัยรวบรวมความรู้เกี่ยวกับตัวตนคนบีซูของกลุ่มผู้ใหญ่ และการส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวัฒนธรรมด้านต่างๆกระตุ้นให้เยาวชนสนใจเรื่องราวความเป็นมาของตนเองและสืบเสาะความรู้จากคนในชุมชน สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาร์ตและพี่ท็อปสุดหล่อครับ ครับวันนี้พวกผมก็จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านดอยชมพูของพวกผมว่าพวกผมชอบทำอะไรที่สุดครับ ไปกันเลยครับ ตามมา สมัยก่อนบ้านมันไม่แย่มาโตเนาะอยู่กลางป่ากลางดงมันเป็นกี่ร้อยปีมั่ว เมื่อก่อนเห็นปู่ย่าตายายเขาพ่อแม่เขาเล่าให้ฟังว่าต้องแบบขนพวกเสียมพวกจอบไปขุดคะนาเอาคนเดียวเลยครับเขาก็นั่งขุดแล้วก็ตาผมเขาบอกว่าก็กินข้าวกับเกลือแบบนี้เลยครับบางครั้งเขาก็ข้าวก็ไม่ได้กินต้องเอาของหาของพวกนี้แบบที่เรามีของป่าอะไรไปแลกกับคนเมืองครับแต่ไปแลกทั้งวันแบบบางวันก็ไม่สามารถได้ข้าวกลับมาบ้านแบบนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุยหม่อนนะครับพี่นี่หู้เกี่ยวกับอะไรอย่างปะประตูซีทิศปะประตูผีซีทิศของเขาเนี่ยฮะหู้จักกอประตูซีทิศเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะเขาก็ไม่ค่อยรู้เนาะว่าเมื่อก่อนเป็นแบบไหนแต่ว่าเขาบอกว่าคนเมืองเขาก็แบบเขาแบบไม่ค่อยชอบคนบิซูแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบสบายมากครับสบายเพราะว่าแบบเทคโนโลยีหรือแบบเขาน่าจะให้ความเท่าเทียมกับคนบิซูอะไรพวกนี้นะครับเขาแบบเหมือนไม่ค่อยเหยียดอะไรครับสมัยนี้ก็คือแบบคุยกันแบบเหมือนเพื่อนปกติเลยค่ะแบบบางครั้งหนูคิดว่าชนเผ่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยค่ะหนูคิดว่ามันคุยกันได้หมดเลยไม่ต้องแบ่งค่ะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันได้เลยค่ะคนบ้านดอยชมพูส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรและยังลงมือลงแรงโดยคนเป็นหลักประเพณีการลงแขกหรือเอามื้อผัดเปลี่ยนกันมาช่วยทำงานจึงยังมีอยู่ให้เห็นส่วนใหญ่คนบีซูจะมาช่วยกันแต่บางครั้งก็มีคนเมืองหรือคนล้านนามาร่วมเอามื้อด้วยถ้าสามซุกก็มือยุ่งกันก็เสร็จไวเนาะถ้าทำคนเดียวก็หลายวันอะเป็นอาทิตย์นั่นกว่าจะดำเสร็จนะคนเดียวก็นานแต่ถ้าคนเยอะๆก็วันเดียวก็เสร็จ ส่วนมากก็คนในหมู่บ้านค่ะคนบีซูแต่คนเมืองถ้าคนที่เขามารู้จักเขาก็เอาอยู่ค่ะเขาก็มาร่วมลงแขกรู้จักกันอยู่ รู้จักตั้งนานแล้วก่อนนะแต่คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คนละภาษามาช่วยเขาอีกช่วยกันไปก็มาบ้านเดียวกันน่ะ ถ้าช่วยกันอีนี่สิดีครับมันเป็นการแสดงถึงความสามัคคีนะครับของเจ้าบ้านนะครับเนาะของชุมชนเดี๋ยวก็ใกล้ถึงกินข้าวตอนนะครับเดี๋ยวนะข้าวตอนนี่เจ้าภาพนี่คือเตรียมมาแล้วครับข้าวกับข้าวมีอาหารว่างนะครับเนาะแล้วแขกที่เปิ่นมาใส่มือเนี่ยเปิ่นก็จะเตรียมมาตัวครับเหมือนกับว่าเอาอาหารเนี่ยใครมีอย่างก็มาห้อมกันกินครับ
มาเบ่งบายอยู่บ้านอีกทีเจ้าเก่าถึงงานห่างต่างตั้งนู่นเดล่าเจนนี่มันก็ห่างนี่ถ้าปักคำนะบุกเกี่ยวฉีนี่มันจะอย่างไรรายงานมุติห้านั่งหมเบิดมาเลยได้รายงานการสืบค้นภาษาและวัฒนธรรมในหมู่บ้านโดยกระบวนการวิจัยทำให้คนในชุมชนบีซูเห็นความสำคัญของสิ่งที่มีอยู่และสิ่งที่กำลังหายไปเห็นความเป็นไปของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลง ตอนนี้คือลูกหลานเนี่ยออกไปสัมผัสภายนอกมันก็เยอะนะผู้หญิงไปก็ได้คู่กลับมาเนาะชายออกไปเขาได้ไปบ้างคนมีซูดึงมาบ้างก็เลยอยู่แบบผสมผสานแต่ก็เป็นการผสมผสานที่ไปกันได้เพราะว่ายอมรับเข้าใจในวิถีชีวิตซึ่งกันและกันนะครับนะเดี๋ยวนี้เขาคนเมืองเขาเนาะอยู่กันศูนย์กันในนั่นคนดอยคนเมืองในนั่นแล้วสมมุติผมบอกเพื่อนว่าผมเป็นคนไปซื้อเพื่อนเขาก็บอกว่าอ๋อเป็นคนชนเผ่าเหรอเขาแบบว่าเขาก็ไม่เหลื่อมล้ำอะไรพวกนี้ครับเขาก็พูดดีๆเหมือนกันอะไรครับสำหรับหนูนะคะก็คือก็บีซูก็คือแบบได้มาตั้งแต่เกิดใช่ไหมล่ะคะแล้วก็คนเมืองก็คือด้วยความตอนเด็กๆเลยค่ะคือพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาว่างดูแลใช่ไหมคะก็จะฝากแม่นมแบบคนเมืองดูแลทำให้แบบหนูแบบพูดภาษาไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่าฟังรู้เรื่องนะคะก็จะแบบสนิทกับคนเมืองมากแล้วก็ส่วนมากภาษาที่พูดก็จะเป็นภาษาเมืองเลยค่ะผมก็พูดได้อยู่ประมาณ 2-3 ภาษานะครับก็ภาษาบีซูนภาษาเมืองภาษากลางครับภาษาอังกฤษนิดหน่อยเขารู้สึกว่าสามารถเป็นได้ทุกอย่างสมมติอยากเป็นคนเมืองก็พูดภาษาเมืองเป็นคนกลางก็พูดภาษากลางหรือว่าเป็นคนภาคอื่นก็พูดภาษาอื่นครับคนบีซูนับถือศาสนาพุทธค่ะในขณะเดียวกันก็นับถือผีบรรพชนตามวิถีที่เคยปฏิบัติกันมาวิถีหลายอย่างถูกท้าทายด้วยโลกสมัยใหม่แต่คนบีซูก็พยายามใช้ภูมิปัญญาที่ส่งต่อและถ่ายทอดกันมาบอกกับคนในสังคมให้รู้ถึงอัตลักษณ์และตัวตนท่ามกลางความหลากหลายของผู้คนในสังคมไทยต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันคือสิ่งสำคัญเนี่ยเมื่อมาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องยอมรับซึ่งกันและกันอันนี้สำคัญมากเลย